นี่เดี๋ยวขึ้นหันให้เบิ้งอะไรหันให้เบิ้งอันนี้คือข้าวเปียกนี่จะค่อยจะสีก่อนเอาหันในเบิ้งกันนะแบบนี้ถ้าคุณมาทำนี่ถ้าคุณมาทำนี่แล้วก็ทับตรงนี้เขานี่นี่ทับเขานี่ทับเขามานี่แล้วก็หันนี่นั่นเห็นบ่หันเขามานี่หันเขามานี่หันเขามานี่ตามธรรมดานั่นแม่บ่มีหรอกอันนี้นี่มันต้องใช้อันนี้นี่เสียบก้อนนี่แต่จังอันนี้มันเหลือหน่อยก็ได้บ่ได้ใส่ก็ได้เฮ็ดแบบนี้แล้วก็นี่ก็จะเอาไม้เสียบดอกไม้แล้วก็จังสิเน็บเขาใส่พลาสติกแทนดอกไม้ดอกขุดบ่ตามธรรมดาจะเอานี่หันใส่นี่ล็อกไก่เฮ็ดร้องเบิ่งสักอันได้จ้ะให้เบิ่งให้เบิ่งสักอันขอบปะก็ได้ทุกข์ได้อันนี้ที่เจิมนะสักหน่อยที่เจิมสักหน่อยแล้วก็ตัวนี้เลี้ยงเขาเอาอันนี้ใส่นี่เอาดอกไม้ใส่นี่ดอกไม้ใส่แล้วก็เฮ็ดเลี้ยงไปสักหน่อยนี่เอาดอกไม้ใส่ตามธรรมดาแล้วอันนี้แม่ให้ทั้งสี่เลยเนาะนี่แม่ให้ทั้งสี่อันนี้เอาดอกไม้ใส่มันกะสิว่าอันนี้มองปานใดดอกเพราะว่ามันไม่ดอกไม้มันจะใหญ่กว่าแม่มันสิเป็นตึงกว่ากันนะตึงกว่ากันหันไม้กันเดี๋ยวหักออกหักตรงหักเขาแล้วก็เย็บว่านี่ก็นั่นเลยสวยว่ะก็ตัวนี้ละเสร็จแล้วแม่ก่อนนี่แม่เย็บแล้วก็แม่เนี้ยไปนี่เนี้ยไปโอ้แม่คนกระไรไม่ได้ปะต้นได้แล้วอันเย็บถอดอันออกกันได้เฮ็ดงานเฮ็ดสวยแม่ก็เฮ็ดก็แม่นี่ล่ะไม่สวยก็จะเพียงกันอย่างที่ว่านี่เขาก็กำเขานี่ห้วยมันมาทางเดียวกันนี่นะก็ทำนี่แล้วนี่ไม่ยากหรอกไม่ต่อพอดีกะจะมีไส้นี่พวกนี้พวกกระทั่งดานี่จับใส่เพียงกันบ่
ใส่ตัวนี้เพียงกันบ่นี่ต้องเบิ่งตัวนี้น้ำนี่ต้องเบิ่งตัวปลายตัวนี้นี่มันเป็นเพียงกันบ่นะแต่ตัวนี้มันสูงกว่านี่กระโดดตัวนี้ลงนี่ลดตัวนี้ลงลดตัวนี้ลงลดตัวเพียงกันนะเพียงกันพอดีเลยครับ ยังกันอ่ะ เพียงกันแล้วเพียงกันแล้วทำไมฉันเป็นเลยแม็กมันบอกมันไม่ค่อยแน่นนี่ตามธรรมดาเพิ่นก็เอาแม็กน่ะใส่เลยนี่ยังไม่ค่อยแน่นแม็กไม่ค่อยอันนี้ปานใดไม่ค่อยอันนี้นะนี่มันกดนี่นะนี่เอาลงเลยมันยากเอามันเฮ็ดไงก็เอาแมนฮอนี่เอาลงนี่แม่บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเลยนี่ยังก็สิเฮ็ดทีแรกนี่ อืม นี่นั่นก็เฮ็ดจักเที่ยหรอกครั้งแรกนี่แต่แล้วนิดหน่อยคือว่าอันนี้มันตัวนี้มันจะเต็มนี่จ้ะ ต้องเอามันเอาลงเทียเดียวพร้อมกันปะ ใช่เราพร้อมกันบ่ได้เลยต้องรักนี่แอร์ลงออก เอาอีกอันหนึ่งสิใส่ได้ปะ ไว้ได้ เห็นเนาะ อืม ต้องตัดมันนะต้องตัดแหลมๆปะ ออกหน่อย ตัด ไข่นี่ออกหน่อย ตัดให้มันแหลม แดง ๆว่านั่น แด น่ะ ง ตัด มันจะลงได้เนี่ย นั่นน่ะมันมาตัดส่วนนะเรื่องที่เขากัน แดงจะลงได้ อืม แล้วก็เคยเอาใส่จักเทียมแม่มันจะเหยียบอันเอาไปตองห่อเอาไหม อืม ห่อเอาไปเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดก็เป็นตาดีแท้ว่ะเป็นไม่งี้ดีเฮ็ดเนี่ยโสมมันก็เฮ็ดจังซี่ล่ะแล้วเพิ่นเฮ็ดงามกว่านี้การเทใส่แล้วก็เอาดอกไม้เนี่ยป่ะนี่